วัสดีครับผมช่องไอ้ป๋องสายเลียดอีสานครับวันนี้ผมสิมาสอนวิธีการเอาตัวรอดในกรุงเทพของชีวิตของคนได้แรงงานครับเงินเหลือหน่อยเงินบ่พอใส่ชีวิตจังไหนจังสิฮอดสิ้นเดือนนี่แหละครับของแท้ตัวมาม่าสูตรโบราณมาม่าห่อสีเหลืองรสหมูสับห่อเหลืองนี่เกิดมาก็ได้กินรสครับเกิดมาก็เห็นรสนี่แหละพ่อแม่ต้มไปวัดกับต้มใส่ไข่น่ะย้ายตาทวดต้มให้กินกับใส่ไข่น้ำเอาเจาะนี่แหละครับมันแซ่บบาดนี้ผมก็สิมาสอนวิธีการต้มนะครับขั้นแรกเปิดแก๊สจุดไฟก่อนครับไฟคือบ่เปิดแก๊สจุดไฟก่อนครับข้างให้น้ำมันเดือดนี่ครับวัตถุดิบการทำมันก็บ่มีอย่างไรครับมีงบพอหน่อยครับเอามา6 บาทไข่6 บาทพัก3 กรัม10สำนั่นนะครับอิ่มมีอย่างไรอิ่มแน่นอนคลิปนี้เขาก็มาทำเนาะครับเอาหากผักชีมาทุบเลยครับให้มันหอมใส่เลยแล้วก็เขาก็สิมาแกะมานะครับมาเงาแล้วมาครับแล้วมาเสร็จปุ๊บน้ำเดือดเอาใส่หม้อเลยครับใส่หม้อใส่